ในขณะที่ใครหลายๆคนเดินทางเพื่อเก็บเกี่ยวเรื่องราวและประสบการณ์ใหม่ๆแต่ใครบางคนอาจจะมีความสุขกับการเดินทางเพื่อตามรอยอดีตเพื่อนึกถึงความทรงจำครั้งเก่าซึ่งผมเองก็เป็นเช่นกันถ้าเว็บไซต์ชมไทยจะเข้าสู่ปีที่ 7ในปีนี้ตาดหินยาวสำหรับผมก็เป็นครั้งที่ 7เหมือนกันที่นี่มีอะไรที่ดึงดูดทำให้ผมต้องมาบ่อยๆและมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างคอยติดตามพร้อมกันกับพวกเราชมไทยแลนด์ครับสวัสดีครับพบกับผมเอกชมไทยนะครับกับรายการชมไทยแลนด์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับน้ำตกตะเคอนะครับจุดนี้ที่ผมยืนอยู่คือเขตอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปดูน้ำตกแปลกตานะครับกลางป่าเขาใหญ่นะครับชื่อน้ำตกตาดหินยาวนะครับระหว่างการเดินทางและน้ำตกแห่งนี้จะสวยงามขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราตามไปชมกันครับทริปนี้ชมไทยแลนด์จะพาเพื่อนๆไปสัมผัสความสวยงามของทานน้ำตกที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางป่าเขาของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้านจังหวัดปราจีนบุรีน้ำตกตาดหินยาวครับครับผมแล้วก็เราก็เริ่มออกเดินทางสู่น้ำตกตาดหินยาวนะครับช่วงแรกเราก็จะนั่งเป็นรถ 4x4 เข้าไปก่อนนะครับผมขอชอบสปาเกตตี้ด้วยนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ต้องข้ามน้ำตกนะครับเป็นแก่งนะครับตรงนี้นิดโอ้โหคิดถึงยมไหมช่วยจับผมนิดนึงระหว่างทางที่จะไปตาดหินยาวแต่ว่าเราเห็นต้นมะขามป้อมเราก็เลยให้พี่เขาขึ้นไปเก็บมะขามให้เรากินก่อนค่ะค่ะหลังจากเก็บแล้วนะคะนี่นะคะคือลูกมะขามป้อมนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันชุ่มคอดีค่ะเอาฟังมันอันนี้ระหว่างเส้นทางนะครับเราก็พบอุปสรรคนะครับเป็นไม้ที่ขวางกั้นนะครับแต่ทางคนขับรถของเราครับก็พาอ้อมไปอีกเส้นทางหนึ่งครับทำให้เราผ่านอุปสรรคตรงจุดนี้ไปได้ครับ
มาถึงจุดสุดท้ายของเส้นทางเดินรถนะครับคณะของเราก็ลงมาเดินทางนะครับเพื่อเข้าป่าจริงๆแล้วนะครับคราวนี้เราจะเดินลงสู่แก่งน้ำนะครับที่เรียกว่าสักหมากครับหลังจากที่เราผ่านป่าโป่งซึ่งเป็นทุ่งหญ้าด้านบนแล้วนะครับช่วงต่อไปนี้เราก็จะพบกับป่าซึ่งรกทึบมากขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็จะไปเจอป่าไผ่ด้วยนะครับระหว่างเส้นทางเราก็ได้พบเห็ดสวยๆนะครับแปลกตาซึ่งเกาะอยู่ตามขอนไม้นะครับ